ผู้ชมครับปัญหาภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากครับผู้ป่วยมักจะมาด้วยอาการปวดและก็ไม่สามารถใช้งานไหล่ได้อย่างปกติในประเทศสหรัฐอเมริกาก็พบว่ามีผู้ป่วยมาพบแพทย์ด้วยปัญหาภาวะเส้นเอ็นในไหล่ประมาณ2 ล้านคนต่อปีเลยปัญหาภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดเนี่ยอาการเป็นยังไงเตรียมตัวรักษายังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเรามาทำความรู้จักกับข้อไหล่กันก่อนดีกว่าครับมันประกอบขึ้นจากกระดูก3ส่วนนั่นก็คือกระดูกท่อนแขนด้านบนกระดูกสะบักและกระดูกไหปลาร้าข้อไหล่นะครับหัวกระดูกแล้วก็เบ้าเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้ด้วยตัวเยื่อหุ้มข้อและเส้นเอ็นไหล่ตัวเส้นเอ็นโรเตเตอร์คัฟเนี่ยประกอบขึ้นจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น4 มัดมาประกอบกันเป็นแผงโอบหุ้มข้อไหล่ทำหน้าที่ให้ความมั่นคงกับข้อไหล่และเป็นแกนหมุนและยกหัวไหล่นอกจากนี้ยังมีถุงซึ่งให้ความหล่อลื่นและป้องกันการเสียดสีของเส้นเอ็นโรเตเตอร์คัฟกับกระดูกส่วนบนของไหล่เมื่อมีอาการอักเสบของเส้นเอ็นหรือมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นโรเตเตอร์คัฟตัวถุงนี้ก็จะมีภาวะอักเสบและมีอาการเจ็บเกิดขึ้นด้วยครับเมื่อมีเส้นเอ็นฉีกขาดส่วนใหญ่จะฉีกขาดบริเวณตำแหน่งที่เส้นเอ็นเกาะกับกระดูกส่วนหัวซึ่งอาจฉีกเส้นเดียวหรือหลายเส้นก็ได้การฉีกขาดอาจเริ่มจากการถลอกบริเวณด้านบนของเส้นเอ็นซึ่งเกิดจากการเสียดสีของหินปูนบริเวณกระดูกด้านบนกับตัวเส้นเอ็นหรืออาจเกิดจากภาวะเสื่อมของตัวเส้นเอ็นลงหรือเกิดขึ้นจากการใช้งานหรืออุบัติเหตุด้วยทั้งหมดนี้แหละครับทำให้เกิดเส้นเอ็นโรเตเตอร์คัฟฉีกขาดช่วงแรกอาจเป็นฉีกบางส่วนแล้วเป็นมากขึ้นจนถึงฉีกขาดตลอดความหนาของเส้นเอ็นอาการเส้นเอ็นฉีกขาดนะครับผู้ป่วยจะมีอาการต่างๆที่พบได้บ่อยก็คือปวดเวลานอนโดยเฉพาะตอนนอนตะแคงทับปวดเวลายกแขนขึ้นหรือลงในบางท่าอ่อนแรงในขณะยกหรือหมุนหัวไหล่เสียงเสียดสีในขณะที่ขยับบางท่าของไหล่แต่มันก็ยังมีการฉีกขาดที่มาจากสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีกขาดที่เกิดจากอุบัติเหตุมักจะมีอาการเจ็บทันทีหลังอุบัติเหตุหรือมีเสียงดังในไหล่ขณะเกิดอุบัติเหตุและอาจมีอาการอ่อนแรงทันทีด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือการฉีกขาดที่เกิดจากความเสื่อมของเส้นเอ็นหรือภาวะหินปูนในข้อไหล่อาการปวดจะค่อยเป็นค่อยไปครับตอนแรกอาจปวดไม่มากหรือหายไปเองต่อมาอาการปวดอาจรุนแรงขึ้นหรือถี่ขึ้นมีความยากลำบากในการใช้งานมากขึ้นหรือไหล่ติดมากขึ้นและมีอาการปวดตอนนอนตะแคงมากขึ้นด้วยครับดังนั้นครับคุณผู้ชมเมื่อมีเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดจะทำให้มีภาวะอ่อนแรงลงของข้อไหล่ผู้ป่วยจะใช้งานไหล่ในชีวิตประจำวันได้น้อยลงเช่นการหวีผมการใส่เสื้อก็จะมีอาการเจ็บหรือทำได้ยากขึ้นต่อไปก็จะเป็นการตรวจวินิจฉัยและการรักษาภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดนะครับเมื่อผู้ป่วยมาพบแพทย์แล้วแพทย์ก็จะซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็อาจทำเอ็กซเรย์หรือ MRI ก็คือเอ็กซเรย์แม่เหล็กไฟฟ้านะฮะซึ่งสามารถดูเส้นเอ็นโรเตเตอร์คัฟได้เป็นอย่างดีส่วนการรักษาภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เป็นลักษณะและขนาดของเส้นเอ็นที่ฉีกขาดนะครับรวมไปถึงอาการปวดที่รุนแรงและรบกวนการใช้งานของไหล่ในชีวิตประจำวันด้วยครับอันดับแรกก็คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับแรกเริ่มของการรักษาเนี่ยแพทย์จะให้ยารับประทานร่วมกับการทำกายภาพร่วมกับการพักไหล่และปรับปรุงการใช้งานของไหล่ประมาณ 50% ของผู้ป่วยในกลุ่มที่มีเส้นเอ็นฉีกขาดบางส่วนจะดีขึ้นครับและสามารถกลับไปใช้งานไหล่ได้อย่างปกติหรือใกล้เคียงปกติบางครั้งแพทย์อาจใช้วิธีฉีดยาซึ่งเป็นยาสเตียรอยด์หรือยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ฉีดเข้าไปที่ข้อไหล่ครับซึ่งกรณีฉีดยานี้ก็เกิดจากการที่การรักษาโดยยารับประทานแล้วหรือกายภาพแล้วไม่เป็นผลที่พอใจนะครับเขาก็เลยต้องฉีดเข้าไปข้อดีของการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก็คือสามารถหลีกเลี่ยงภาวะเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการผ่าตัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อภาวะไหล่ติดภาวะแทรกซ้อนจากการดมยาซึ่งภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้พบได้น้อยในการผ่าตัดแบบส่องกล้องแบบเย็บกรอหินปูนและเย็บซ่อมเส้นเอ็นหัวไหล่ส่วนข้อเสียของการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับก็คือขนาดของเส้นเอ็นที่ฉีกขาดอาจขยายใหญ่ขึ้นอาจมีการจำกัดการใช้งานในบางท่ากำลังของการใช้งานอาจลดลงด้วยครับและการรักษาแบบที่2นะครับก็คือการรักษาโดยการผ่าตัดผู้ป่วยที่เป็นมานานและไม่ดีขึ้นจากการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับแพทย์เขาก็อาจจะแนะนำให้ผ่าตัดโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ยังต้องใช้งานไหล่มากหรือนักกีฬาที่ต้องใช้ไหล่หรือผู้ป่วยอุบัติเหตุและมีภาวะเส้นเอ็นฉีกขาดร่วมอยู่ด้วย
ปัจจุบันการผ่าตัดใช้วิธีส่องกล้องแบบเย็บซ่อมเส้นเอ็นไหล่หรือกรอหินปูนผลการรักษาค่อนข้างดีมากครับภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดน้อยผู้ป่วยสามารถเริ่มกายภาพหลังผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วคือหลังผ่าตัดในวันรุ่งขึ้นก่อนการนัดหมอครับตรงนี้สำคัญมากก็คือเราอาจต้องเตรียมข้อมูลบางอย่างไว้ด้วยเพื่อการตรวจที่แม่นยำนะฮะได้แก่อะไรบ้างก็คือจุดเริ่มต้นของอาการการเคลื่อนไหวที่ทำให้ร่างกายเจ็บปวดแย่ลงประวัติการบาดเจ็บที่ไหล่การแพร่กระจายของความเจ็บปวดอาการที่เกี่ยวเนื่องกับอาการปวดคอปัจจัยเสี่ยงรวมถึงงานหรืองานอดิเรกของคุณที่อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บครับและในระหว่างการปรึกษาครับตรงนี้คุณหมอก็อาจจะถามคำถามบางอย่างด้วยนะครับเช่นบริเวณที่ปวดความรุนแรงของอาการปวดการเคลื่อนไหวที่ทำให้อาการปวดดีขึ้นหรือแย่ลงและอาการอ่อนแรงหรือชาและจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์โรงพยาบาลกรุงเทพโดยนายแพทย์ยุทธวัฒน์ ติรกนกสถิตด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าภาวะเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดมันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราขนาดไหนยังไงก็หมั่นเช็คสภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะครับคุณผู้ชมด้วยความเป็นห่วงครับ